ค่ะวันนี้ปรับพื้นที่หน่อยนะคะเพื่อนๆนะคะปรับพื้นที่ปรับพื้นที่บ้านหน่อยเล็กๆเล็กๆแต่ได้ใจแมคโครเล็กแต่ได้ใจนะคะเล็กๆพริกขี้หนูนะคะเพื่อนๆเล็กๆพริกขี้หนูเป็นบ้านเก่าที่เราลื้อนะคะลื้อแล้วเสร็จแล้วเราก็จะกลบฝังนะคะฝังพื้นมันเดี๋ยวเตรียมคลิปเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แมคโครทำงานขุดก่อนนะคะขุดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาฝังลงไปแล้วก็กลบเอาดินกลบเดี๋ยวหน้านี้จะเรียบเลยนะคะเอาไว้ปลูกดอกไม้นะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้กำลังขุดนะคะเพื่อนๆ นะเดี๋ยวเราจะเอาอิฐนะคะเราจะเอาเศษปูนเศษอะไรฝังลงไปนะคะเดี๋ยวจะทำให้เรียบเลยนะคะเพราะวันนี้เป็นบ้านเก่าเนาะเรารื้อบ้านเก่าแล้วก็ตอนนี้ก็ขุดแล้วก็จะเอาอิฐจะเอาอิฐเศษอิฐอะไรที่มันผุพังเก่าๆฝังลงไปในดินนะคะจะทำให้พื้นที่เราเรียบมากเลยตอนนี้ปรับพื้นที่แล้วนะคะกลบฝังลงไปแล้วเรียบเลยนะคะเพื่อนๆดูนะปรับแล้วนะคะปรับพื้นที่แล้วที่มีกองหินกองเศษอิฐเศษหินเศษอะไรไม่เหลือแล้วนะคะเราปรับพื้นที่ให้เรียบเลยนะคะเก่งมากเลยแมคโครตัวเล็กแมคโครตัวเล็กวันนี้เก่งมากเลยปรับพื้นที่เราเอาดินที่ขุดมาไว้ข้างบนและกลบลงไปนะคะก็จะได้พื้นที่เรียบสวยงามมากเลยเล็กๆนะคะนี่แมคโครเล็กที่สุดนะคะแต่ว่าทำงานได้ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆนะแล้วแต่หน้างานถ้างานใหญ่ก็ใช้รถแมคโครคันใหญ่อันนี้แมคโครเล็กที่สุดนะคะหน้างานเล็กนิดเดียวเริ่มเรียบแล้วนะคะพื้นที่เราเริ่มเรียบแล้วนะเพื่อนๆนะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วสวยมากๆเลยเก่งๆจังเลยแมคโครเล็กเราเนี่ยเก่งมากๆเลยพื้นที่เรียบเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะแล้วแต่หน้างานนะคะพื้นที่จากขุดพระมีเศษหินเศษดินเศ
เศษกรวดเศษอิฐเยอะแยะนะตอนนี้ก็ถมขุดหลุมแล้วก็ถมลงไปแล้วนะพื้นที่เราก็ใช้ประโยชน์ได้อีกใช้ทำอะไรก็ได้ปลูกผักก็ได้ทำแต่งดอกไม้สวยๆก็ได้นะคะร้อยมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเงียบเกรียบกริบเลยแมคโครเล็กเก่งมากๆเลยปรับพื้นที่นะคะ